ถามว่าเจ็บแค่ไหนบอกเลยว่าเจ็บคักอีหลีจากการที่โดนย่ำยีทุกวินาทีที่มีลมหายใจฝืนทนให้ผ่านความเหงาให้ลืมเรื่องราวสองเราวันวานรักเราถูกเธอประหารเธอตัดสัมพันธ์ไม่มีเยื่อใยรักที่อ้ายทุ่มเทมันบ่มีค่ากับเธอใช่ไหมเธอจึงเมินเดินควงเขาไปทิ้งความอาลัยให้อ้ายทนฝืน